หาตอนที่13สำนักงานอัยการเขตวีเยียนเมืองอูเยียนฝากรองอัยการฟางกับพวกคุณด้วย ขอบคุณค่ะไปกันเถอะหัวหน้าต้วนคุณคิดดีแล้วหรือยังคะจะไม่จ้างทนายเหรอ แล้วคุณล่ะคุณพร้อมหรือยังเธอชื่ออะไรจ๊ะ ต้วนอิงอิงค่ะ อาจารย์ดูคะแนนข้อสอบของเธอแล้วหลายวิชาทำได้ดี มีรางวัลคณิตศาสตร์โอลิมปิกด้วยดูจากใบสมัครของเธออาชีพของพ่อแม่ คุณพ่อเป็นอัยการเหรอ ใช่ค่ะ แล้วเธอคิดเห็นยังไงกับอาชีพนี้ล่ะ หนูตอนแรกหนูไม่รู้ว่าอัยการคืออะไรในทีวีมักจะมีละครเกี่ยวกับผู้พิพากษาและศาลในละครพวกนั้นอัยการมักเป็นตัวร้ายที่ต่อต้านพวกเขาตอนเด็กเวลาหนูดูละครแบบนี้หนูก็จะถามพ่อกับแม่ว่าทำไมพวกเขาลำบากขนาดนี้แต่กลับถูกเขียนให้เป็นตัวร้ายล่ะพวกเขาไม่โกรธบ้างเหรอเมื่อไม่นานมานี้คุณพ่อของหนูเข้าไปพัวพันกับคดีที่ยุ่งยากตอนแรกหนูไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนถึงบอกว่าเขามีความผิดทั้งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้อะไรเลยไม่มีใครคิดว่าทำไมพ่อถึงทำแบบนั้นและไม่มีใครสนใจว่าพ่อเจออะไรมาก่อนหน้านี้และไม่มีใครออกมาแก้ต่างให้พ่อเพราะดูจากผลลัพธ์พ่อเป็นฝ่ายผิดทุกคนสนใจแต่ผลลัพธ์มีเพียงพ่อของหนูตัวเขาเองและเพื่อนร่วมงานของเขาที่สนใจสาเหตุที่ทำให้เกิดผลลัพธ์การผ่อนปลนเงื่อนไขการใช้การป้องกันตัวโดยชอบธรรมถือเป็นการปรับตามยุคสมัยด้วยไหมคะถ้าสังคมมีความรู้ทางกฎหมายไม่มากพอก็จะเป็นต้องใช้วิธีที่เข้มงวดกว่าเพื่อควบคุมพฤติกรรมคนแต่ทุกวันนี้แม้แต่ตอนที่เด็กประถมในโรงเรียนวิ่งเล่นในช่วงพักก็ยังพูดศัพท์กฎหมายได้หลายคำพัฒนาเร็วเกินไปแล้วกฎหมายของเราล้วนพัฒนาไปตามยุคสมัยก้าวหน้าอยู่ตลอดสมบูรณ์แบบอยู่ตลอดงั้นเกณฑ์การตัดสินของเราก็ควรจะก้าวหน้าไปพร้อมยุคสมัยด้วยไหมแล้วพ่อของเธอในตอนนี้ล่ะ หนูเชื่อว่าเขาจะไม่เป็นไรค่ะสำนักงานอัยการเมืองอู่เยียน
ตรงๆนะน่าจะได้แล้ว ฮัลโหลแม่ ก็บอกว่าวันนี้มีประชุมไม่ใช่เหรอ รหัสยืนยันอะไรอะแม่ส่งมาอีกรอบเดี๋ยวผมส่งไปให้ ในเวลาทำงานจะส่งรหัสยืนยันอะไรกัน เดี๋ยวค่อยดูมือถือ ไม่ใช่ แม่ผมเพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เขาใช้ไม่เป็น ผมก็เลยผูกแอปทั้งหมดในโทรศัพท์เขากับเบอร์ของผม ไม่นึกว่าคุณจะใส่ใจขนาดนี้นะเนี่ยฮะงั้นคุณรีบจัดการเถอะ เสี่ยวโจ ครับ มานี่หน่อย นายจดเบอร์โทรศัพท์นี้ไว้หน่อย เดี๋ยวเขานะ เชิญหัวหน้าทุกท่านด้านในเลยครับ ครับ ขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่ามาเข้าร่วมการประชุมประชาพิจารณ์เชิญด้านในเลยครับ เสี่ยวสุย ค่ะ พาหัวหน้าทุกท่านไปพักผ่อนข้างในหน่อยนะ เชิญทางนี้ค่ะ วันนี้สำนักงานอัยการเมืองอู่เหยียนจัดการประชุมประชาพิจารณ์คดี 428 ผ่านการนำเสนอหลักฐานและการพิจารณาคดี เพื่อรับฟังความเห็นของทุกฝ่ายและใช้อ้างอิง ให้สำนักงานของเราดำเนินคดีอาญาอย่างยุติธรรมด้วยเหตุนี้เราได้เชิญตัวแทนชุมชน ตัวแทนจากฟาร์มประมงที่เกิดเหตุ ตัวแทนจากสำนักสันติบาลตัวแทนทนายความและผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย มาเป็นเจ้าหน้าที่รับฟังคดีในการประชุมนี้ท่านนี้คืออัยการผู้รับผิดชอบคดีฟางหลิงหยวนวันนี้ผมจะทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการประชุมผมคือรองอัยการประจำเมืองสวีจิงหวยครับการประชุมจะเริ่มขึ้นณบัดนี้ครับ ต้นหงซาน คุณอ้างมาตลอดว่าหลังจากโจเต๋อหลงลักพาตัวคุณแล้ว ได้ทำการถ่ายทอดสดทั้งหมดทางอินเทอร์เน็ต รวมถึงการกักขังและทรมานคุณ เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ คุณบอกว่าคุณจำรุ่นโทรศัพท์ของโจเต๋อหลงได้ยืนยันอีกครั้งหน่อยค่ะ ใช่ครับ หลังจากการตรวจสอบทางเทคนิคในโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่พบเนื้อหาใดๆที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดสดที่เป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่ ดังนั้นคำให้การสำคัญของต้นหงซานไม่มีหลักฐานมารองรับ แต่ทุกท่านคะเกี่ยวกับโทรศัพท์เครื่องนี้เรายังพบข้อสงสัยอีกประการหนึ่งนั่นคือตำแหน่งที่พบมัน ผู้ดำเนินการคะจะขออนุญาตลุกจากที่นั่งเพื่อนำเสนอและอธิบายแก่เจ้าหน้าที่ ได้ครับ อนุญาตให้ลุกไปนำเสนอครับ ทุกท่าน นี่คือโมเดลฟาร์มประมงที่เราสร้างขึ้นจากการอ้างอิงในที่เกิดเหตุ ตอนนั้นบริเวณที่โจเต๋อหลงและต้นหงซานต่อสู้กันอยู่ตรงนี้ และโจเต๋อหลงถูกฆ่าตรงนี้ ตำแหน่งที่โทรศัพท์ตกอยู่ตรงนี้ จากระยะนี้ระยะห่างจากโทรศัพท์ถึงที่เกิดเหตุน่าจะประมาณ 5-6 เมตร ผู้ที่ถูกต้องคือ 8 เมตรค่ะ ต้นหงซานโทรศัพท์ตกลงไปได้ยังไงครับ ตอนนั้นผมไม่ได้สังเกต ทางเดินไม้กระดานแคบมากเขาเคลื่อนไหวอย่างรุนแรง น่าจะตอนที่เขาไล่ตามเพื่อโจมตีผม โทรศัพท์เลยตกทะเล ผมรู้จักฟาร์มประมงของเราดี ถึงโทรศัพท์จะตกลงไป ก็ไม่มีทางลอยไปไกลขนาดนั้นแน่ ฟาร์มประมงของคุณเป็นระบบน้ำเปิด ผ่านไปนานกว่าจะพบ การเคลื่อนที่ไปตามกระแสน้ำก็เป็นเรื่องปกติ ไม่ปกติค่ะ ทุกคนโปรดดูนะคะ นี่คือข้อมูลของฟาร์มประมง ที่เกิดเหตุคือบริเวณเพาะเลี้ยง เพื่อป้องกันไม่ให้ฝูงปลาหนีจึงมีอวนล้อมรอบฟาร์มประมงทั้งหมด อันนี้คืออวนชนิดเดียวกับที่ใช้ในฟาร์มประมง และนี่คือโทรศัพท์ของโจเต๋อหลง นี่คือโมเดลรุ่นเดียวกับโทรศัพท์ของโจเต๋อหลง ทุกคนคิดว่าโทรศัพท์จะลอดผ่านอวนได้ไหมคะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนี่เป็นฟาร์มประมงเก่า เพราะไม่ได้ซ่อมบำรุงมานาน ก็เลยอาจจะมีรู พวกเรานำคำถามเดียวกันนี้ไปตรวจสอบที่ฟาร์มประมง จากการตรวจสอบพบว่า1 สัปดาห์ก่อนเกิดเหตุเนื่องจากฟาร์มประมงขาดการซ่อมบำรุงมานานจึงได้เปลี่ยนอวนใหม่
และไม่มีความเสียหาย เจ้าของฟาร์มประมงสามารถยืนยันได้ ถูกต้องครับ เพิ่งจะเปลี่ยนเมื่อไม่นานมานี้เอง ฟาร์มประมงนี้อยู่ในเมืองต้วนเคอของพวกเราเหรอ ตามคำให้การของพยานเหมยเจิงตำแหน่งที่พบโทรศัพท์อยู่นอกอวน แต่ความจริงแล้ว โทรศัพท์เครื่องนี้ไม่มีทางลอดผ่านอวนที่มีช่องเล็กๆแบบนี้ไปได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ต้องมีคนยัดมันออกไปแน่นอน เมื่อมีคนยัดมันออกไปโทรศัพท์จะต้องมีร่องรอยความเสียหาย แล้วก็ยังมีความเป็นไปได้อีกอย่าง ก็คือแบบนี้ ใช้วิธีการแบบนี้โยนโทรศัพท์ออกไป พวกเราได้วัดแล้ว ระดับความสูงของอวนคือ3 เมตรครึ่งต้องใช้แรงมากถึงจะโยนโทรศัพท์ออกไปได้ ถ้าทำแบบนี้เป้าหมายต้องมีเพียงอย่างเดียว ก็คือการทำลายเนื้อหาที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในโทรศัพท์ มีหลักฐานที่ว่าคนที่โยนโทรศัพท์ออกจากฟาร์มประมงเป็นใครไหมครับ ฉันคิดว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นหลักฐานทางตรง และได้ผลที่สุดที่จะพิสูจน์ว่าต้วนหงซานป้องกันตัวโดยชอบธรรม ดังนั้นคนที่โยนโทรศัพท์ไม่น่าจะเป็นต้วนหงซาน สายตาของมันถูกลูกกรงเหล็กที่ไม่มีสิ้นสุดพันธนาการจนเหนื่อยล้าไม่สามารถเก็บอะไรไว้ได้ ดูเหมือนว่ามันจะมีเพียงลูกกรงเหล็กนับพันและหลังลูกกรงเหล็กนับพันก็ไร้ซึ่งจักรวาลนี่คือเสือดาวแบบไหนกัน เสือดาวที่ติดอยู่ในกรงขังเหรอมั้ง ทำไมฉันรู้สึกว่ามันเหมือน เสือดาวที่ต้องการจะหลุดพ้นจากกรงขัง และมันก็ทำสำเร็จแล้ว สำนักงานอัยการเมืองอู่เหยียน เกี่ยวกับโทรศัพท์เครื่องนี้ของโจเต๋อหลง ผู้แทนทุกท่านมีข้อสงสัยอะไรเชิญพูดได้ครับ การป้องกันตัวโดยชอบธรรมเป็นการกระทำที่ชัดเจน ในทางกฎหมายจะต้องมีหลักฐานเชิงวัตถุมายืนยัน ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย ต่างสามารถใช้เป็นวิธีที่จะทำให้ต้วนหงซานพ้นผิดได้ แต่การยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยคือหนึ่งในขั้นตอน หน่วยงานสืบสวนต้องสืบสวนคดีนี้ต่อไป ส่วนการป้องกันตัวโดยชอบธรรมเป็นข้อสรุปที่ยืนยันได้ว่าการกระทำของต้วนหงซานชอบด้วยกฎหมาย ในฐานะอัยการความแตกต่างระหว่าง2 อย่างนี้ เขาไม่มีทางรู้ ถ้าในโทรศัพท์เครื่องนี้มีวิดีโอที่เป็นประโยชน์ในการพิสูจน์ว่าเขาป้องกันตัว ก็คงไม่ใช่เขาที่โยนมันลงทะเล ถ้าการทิ้งโทรศัพท์จะเป็นผลเสียต่อคุณแล้วก็ เป็นไปได้ไหมว่า โจเต๋อหลงจะเป็นคนทิ้งมันซะเอง ผมไม่เห็นโจเต๋อหลงทำอะไรแบบนั้น เป็นไปได้อีกอย่างนะ คือความจริงแล้วโจเต๋อหลงไม่ได้ถ่ายทอดสดอยู่ เขาแค่ใช้คำพูดนี้มาหลอกล่อคุณ หรือไม่ก็ ทั้งหมดนี้คุณเป็นคนสร้างเรื่องขึ้นมาเอง ผมยิ่งไม่มีความจำเป็นที่จะปลอมวิดีโอปลอมแบบนี้ มันไม่จำเป็น ถูกต้อง เป็นอัยการมา 20 กว่าปี สอบสวนคดีอาญามากมายขนาดนี้ ก็น่าจะรู้ดีที่สุดว่าต้องพิสูจน์ตัวเองยังไง ในประเด็นนี้ ฉันเชื่อว่าต้วนหงซานไม่ได้โกหก ก็เพราะว่าเขาคุ้นเคยกับทุกอย่าง และเอาสิ่งเหล่านี้มาทำให้พวกเราสับสน ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันอยากพูดถึงสิ่งที่ฉันค้นพบอีกอย่าง 14 ปีก่อน เพราะโจเต๋อหลงและแม่ของโจหลินแยกกันอยู่ กระบวนการที่ควรจะต้องอธิบายกฎหมายให้ผู้ปกครองทั้ง2 ฝ่ายทราบจึงเกิดข้อผิดพลาด เมื่อต้นหงซานไปหาโจเต๋อหลงอีกครั้ง เขาก็พบว่าโจเต๋อหลงได้ระบายความเกลียดชังไปที่เหมยเจิงแล้ว ที่จริงแล้วช่วงนี้ผมกำลังตามหาคน ต้นหงซานตามหาโจเต๋อหลงไปทั่วเมืองอู่เหยียน แต่เขาก็หาไม่พบจนกระทั่งคดีของลีมู่เฟิงผ่านไปหลายปี เมื่อเขาเกือบจะยอมแพ้ วันหนึ่งเขาได้มาที่บริเวณใกล้มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง คนแก่คนหนึง เหมือนจะไม่มีนะคะ
โอเค ขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ ไปแล้วค่ะ ครับ ยายจิ้งจอกเหมยเจิงบีบให้ลูกชายฉันตาย ฉันไม่มีวันยกโทษให้เธอ ต้นหงซานคิดว่านี่อาจเป็นฝีมือของโจเต๋อหลง เขาอาจจะกลับมาที่นี่อีก เหมยเจิง ผู้ต้องสงสัยต้นหงซานจากการสืบสวนของเรา คุณมักจะไปเยี่ยมผู้เสียหายและผู้กระทำผิดอีกครั้ง คุณกำลังติดต่อกับเหมยเจิง ด้านหนึ่งเพื่อไม่ให้เธอถูกโจเต๋อหลงรังควาน อีกด้านหนึ่งก็เพื่อตามหาโจเต๋อหลงใช่ไหมคะ ใช่ครับ พ่อคุณโจหลินเคยมาหาคุณใช่ไหม เมื่อก่อนเคยมาค่ะ ผมตามหาเขาอยู่ตลอด ถ้าเขามาหาคุณอีก คุณจะบอกผมได้ไหม เขาจะไม่มาอีกแล้วค่ะ ฉันกำลังจะออกจากมหาลัยแล้ว เขาติดประกาศแบบนั้นที่ตึกเรียนและใต้หอพัก หลายครั้งแล้วล่ะค่ะ เพื่อนๆมองฉันด้วยสายตาแปลกๆ ฉันอยู่ที่นี่ไม่ไหวแล้ว ถ้าในอนาคตต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเรา คุณโทรมาได้ตลอดนะ จากผลการสืบสวนที่มีอยู่ โจเต๋อหลงลักพาตัวต้นหงซานจริง เกิดอะไรขึ้นหลังจากการถูกลักพาตัว มีแค่คำให้การของต่วนหงซานคนเดียว ใช่ค่ะ แต่นั่นก็หมายความว่าเราไม่มีหลักฐานที่จะพิสูจน์ได้ว่าเป็นเจตนาฆ่า เขาหมายความว่าอะไรที่เขาเข้าข้างต้นหงซานเหรอ ทุกท่านคะจากการสืบสวนของเรา โจเต๋อหลงอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกับต้นหงซาน และยังเป็นตึกเดียวกัน ชั้นเดียวกัน มีแค่กำแพงกั้น ต้นหงซานอาศัยอยู่ที่นี่เหรอ อ๋อ ห้องนั้นครับ เรายังพบอุปกรณ์ดักฟังและอาวุธจำนวนมากในบ้านของเขา รวมถึงเอกสารและรูปถ่ายจำนวนมากที่เกี่ยวกับต้นหงซาน เราได้ยืนยันกับเจ้าของห้องแล้ว โจเต๋อหลงเริ่มเช่าห้องตั้งแต่ปีที่แล้ว นี่เพียงพอที่จะบ่งชี้ว่าโจเต๋อหลงวางแผนมานาน ต้นหงซานมีอย่างหนึ่งที่ผมสงสัย คุณเคยเห็นโจเต๋อหลงไหม ห้องของพวกคุณสองคนติดกัน เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไม่เคยเห็นเขา ผมอาจจะเคยเห็น คืนวันที่ 27 เมษาคือคืนที่ผมถูกลักพาตัว ผมอยู่ที่ระเบียง เคยเห็นคนหนึ่งยืนอยู่ข้างล่าง ตอนนั้นเขายืนอยู่กลางสายฝนเป็นเวลานาน ตอนนั้นผมไม่ได้สนใจ ตอนนี้พอนึกย้อนไป ส่วนสูงและรูปร่างของคนนั้น คล้ายกับโจเต๋อหลง แต่ผมไม่แน่ใจว่าคนนั้นคือเขาหรือไม่ นี่มันชัดเจนมาก ต้นหงซานไม่ว่าจะเพื่อปกป้องชีวิตตัวเองหรือครอบครัว หรือเพื่อปกป้องอาชีพการงาน เป็นไปได้อย่างยิ่งที่ต้นหงซานจะเจตนาฆ่าโจเต๋อหลง ใช่ ต้นหงซานกับโจเต๋อหลงสองคนนี้แค้นกันมากขนาดนี้ เห็นได้ชัดว่าเป็นการฆ่าคนโดยเจตนา แล้วใช้ความรู้ทางกฎหมายของเขาเพื่อจะหลบเลี่ยงความผิด ผมไม่ได้เชี่ยวชาญเท่าทุกท่านหรอกนะ แต่ดูจากข้อมูลที่เรามีอยู่แล้ว เส้นทางที่คุณออกจากประตูจนหายตัวไป กล้องวงจรปิดทั้งหมด ไม่มีภาพของโจเต๋อหลงเลย ผมเป็นอัยการผู้รับผิดชอบคดีเจียงถิง
เหมยเจิงโทรหาผม บอกว่าอย่านัดพบผม ต้องเป็นวันนี้เท่านั้นค่ะ บางทีเธออาจจะอยากบอกอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับคดีของเจียงถิงในเมื่อโจเต๋อหลงคอยเฝ้าดูเหมยเจิงอยู่ตลอด เขาอาจจะรู้เรื่องการนัดพบของพวกเราคืนนั้น เลยวางแผนดักซุ่มไว้ล่วงหน้า ถ้ามองอย่างนี้ ก็อธิบายได้ว่าทำไมถึงไม่เห็นโจเต๋อหลงในกล้องวงจรปิด ถ้าไม่ใช่การลักพาตัวโดยตั้งใจ ก็ไม่จำเป็นต้องปกปิดร่องรอยขนาดนั้น จากการสืบสวนเพิ่มเติมใหม่ ทั้งหมู่บ้านซิ่งฝูหลีมีมากกว่าพันครัวเรือน มีเพียง10 กว่าครัวเรือนเท่านั้นที่เคยเห็นโจเต๋อหลง เวลาที่พบเขาก็แปลกมาก ไม่ใช่ตอนเช้าตรู่ก็เป็นกลางดึก คุณหมายความว่าต้วนหงซานอาจจะไม่เคยเห็นโจเต๋อหลงเลย ฉันแค่รายงานข้อเท็จจริงจากการสืบสวนค่ะ เกี่ยวกับต้วนหงสารปกติเขาจัดการคดีอย่างไร ทุกท่านคงทราบกันดีไม่ทราบว่าทุกคนได้ดู การถ่ายทอดสดการอุทธรณ์ของหลี่มู่เฟิงหรือเปล่า จากท่าทีของเขาที่มีต่อหลี่มู่เฟิง เห็นได้ชัดว่าต้วนหงสารละเอียดรอบคอบ เมื่อเจอคดีที่มีข้อถกเถียงมาก พวกเราหลายคนมักจะเพราะสภาพอันน่าเวทนาของที่เกิดเหตุหรือสิ่งที่เหยื่อต้องเจอ จนขาดวิจารณญาณแต่เขาไม่เป็นเช่นนั้นต้วนหงซานมักจะจัดการทุกคดีอยังเป็นกลางและใจเย็น ฉันคิดว่าเขาเป็นคนที่ใส่ใจทุกคนที่เกี่ยวข้องทำให้ประชาชนทุกคนรับรู้ถึงความยุติธรรมและเที่ยงธรรม คนที่เคยทำความดี จะไม่มีวันทำเรื่องไม่ดีเลยผมยังคงคิดว่าต้วนหงซานต้องสงสัยในการฆ่าคนโดยเจตนาอย่างมาก ในฐานะอัยการที่ทำงานมานาน ถ้าเป็นการป้องกันตัวโดยชอบธรรมคงไม่มีทางจัดการได้ไม่ดีหัวหน้าต้วนเคยได้รับการชื่นชมเพราะการจัดการคดีอาญาหลายคดีอย่างยอดเยี่ยมทำไมถึงพอเป็นคดีของตัวเองหนึ่งเขากลับไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าถูกคุกคามสองไม่สามารถหลบหนีจากโจเต๋อหลงได้ในฐานะหัวหน้าแผนกอัยการที่มีประสบการณ์นี่มันผิดปกติเกินไปหรือเปล่า ดังนั้นคุณหมายความว่า คุณคิดว่า ในฐานะอัยการคนหนึ่งในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบไหน ก็ควรรักษาความใจเย็นเป็นกลางและมีเหตุผล แม้กระทั่งไม่สามารถมีอารมณ์ความรู้สึกอย่างคนทั่วไปได้ใช่ไหมคะ ในวันที่เกิดเหตุ คุณมีเหตุผลหรือกำลังร้อนรนเราสามารถดูได้จากเส้นทางการเดินทาง รถคันนี้เป็นรถที่ต้นหงซานขับในคืนนั้นใช่ไหมคะ ใช่ครับ หลังจากแทงโจเต๋อหลงแล้วคุณได้ขับรถคันนี้ออกจากที่เกิดเหตุ แล้วไปที่สถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุดใช่ไหมคะ ใช่ครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นสิ่งที่ผมคิดได้ คือรีบไปแจ้งความที่สถานีตำรวจทันทีแบบนี้ก็จะสามารถเก็บรักษาหลักฐานได้มากที่สุด ตอนนั้นผมขับได้แค่รถคันนี้ คือรถที่เต๋อหลงใช้ จากจุดที่ต้นหงซานถูกลักพาตัวไปจนถึงฟาร์มประมงมีระยะทาง 25 กิโลเมตร และจากฟาร์มประมงถึงสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุดมีระยะทาง 7 กิโลเมตร รวมทั้งหมด 32 กิโลเมตร ต้นหงซานบอกตอนแจ้งความว่าเลขไมล์ในรถแสดงว่าวิ่งไป 35 กิโลเมตร 3 กิโลเมตรที่เกินมานี้คุณอธิบายได้ไหมคะ ตอนนั้นฝนตกทัศนวิสัยไม่ดี สภาพถนนก็ไม่ดีด้วย ตามรายงานสภาพอากาศในวันนั้น ปริมาณน้ำฝนใน 12 ชั่วโมงคือ 27 มิลลิเมตร ผมไปฟาร์มประมงบ่อยมากๆนะปริมาณน้ำแค่นี้ฝนไม่ได้ตกหนัก ไม่มีทางที่จะเห็นไม่ชัดแน่ ผมเพิ่งรอดตายมา และผมก็ไม่คุ้นเคยกับบริเวณนั้น ถึงจะใช้ทางอ้อมหรือไปผิดทาง ก็ถือเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นจะบอกว่าตอนนั้นคุณเครียดมากเลยใช่ไหม ใช่ครับ แล้วคุณยังสังเกตเห็นเลขไม้ได้อีกอย่างนั้นเหรอ การสังเกตรายละเอียดเป็นนิสัยการทำงานผม ต้นหงซานคุณเนี่ยเดี๋ยวก็เครียดเดี๋ยวก็ใจเย็น ผมไม่รู้จริงๆว่าคุณพูดคำไหนจริงคำไหนเท็จแล้ว คุณนี่มันไม่ค่อยจะซื่อสัตย์เลยนะ ตามคำบรรยายของต้นหงซานตอนที่โจเต๋อหลงพุ่งเข้าใส่ตัวเองเขาได้หลุดจากเชือกแล้ว จะมีข้อสงสัยตรงนี้ในเมื่อคุณหลุดจากเชือกได้แล้ว คุณไม่คิดจะหนีเหรอคะ พอเจออันตรายก็หนีทันทีนี่เป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ถ้ามีโอกาสหนีแต่ไม่หนีกลับคว้ามีดฆ่ากลับ นี่ไม่ใช่การป้องกันตัวโดยชอบธรรมนะ ผมเคยพยายามหนีแล้ว แต่อย่างที่รองอัยการฟาร์มบอกรอบๆฟาร์มประมงมีแต่รั้วเหล็ก ผมไม่มีโอกาสแม้แต่จะโดดลงทะเล ในสถานการณ์แบบนั้น ผมหนีไม่ได้ ดังนั้นโจเต๋อหลงจึงไล่ตามคุณพร้อมมีดแล้วคุณก็แย่งมีดมาแทงเขาใช่ไหมคะ ไม่ใช่ครับ ผมแย่งมีดจากเต๋อหลงมาจริง แต่ผมไม่ได้แทงเขาทันที ผ
และผมต้องการใช้มีดขู่ให้เขาถอยไป แต่เขาไม่สนใจชีวิตตัวเองยังคงไล่ตามผม และทำร้ายผมหัวผมมีแผลและยังมีเลือดไหลอยู่ขาผมถูกอวนพันไว้แน่นตอนนั้นชีวิตผมกำลังตกอยู่ในอันตราย ตอนนั้นผมไม่สามารถคิดอย่างใจเย็นได้หรอก ต้นหงซานเป็นไปได้ไหมว่าพระโจเต๋อหลงร้องเรียนคุณ คุกคามอนาคตและครอบครัวของคุณ คุณก็เลยฆ่าเขาอะ ผมแค่ป้องกันตัว แต่เขาถือตะขอเหล็กแทงมาทางหัวผมจำเป็นต้องตอบโต้ เข้าใจแล้วค่ะ รอบขอบไม่มีที่ติจริงๆคำให้การของคุณเมื่อกี้มันผิดปกติ ตอนที่ไปเป็นผลดีกับคุณ คุณจะบอกว่าคุณเครียด ตอนที่เป็นผลดีกับคุณคำให้การของคุณกลับมีความชัดเจนคิดอย่างฉับไว ตอนนี้ผมยิ่งสงสัยว่าคุณฆ่าโจเต๋อหลงเพื่อปกป้องตัวเอง สุดท้ายก็สร้างภาพลวงตาว่าเป็นการป้องกันตัว ข้อสันนิษฐานคุณไม่มีหลักฐาน ข้อสันนิษฐานของผมไม่มีหลักฐาน แต่คำให้การของคุณก็ไม่มีหลักฐานเช่นกัน เมื่อครูศาสตราจารย์บอกแล้วว่า เมื่อไม่มีหลักฐานก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าคุณป้องกันตัวโดยชอบธรรมแม้ว่าคุณอยากใช้การยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยหน่วยงานสืบสวนของเราก็ไม่ปล่อยคุณไปแน่เราจะสืบสวนจนถึงที่สุด นายคิดว่าต้วนหงซานจะมีผลลัพธ์แบบไหน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่อย่างน้อย เขาก็ได้อ้างถึงกฎหมายป้องกันตัวโดยชอบธรรมแล้ว โอกาสรอดน่าจะมากขึ้นนะ แต่นายไม่คิดเหรอว่าตัวเขาเองก็ติดอยู่ในกฎหมายข้อนี้ จะมีกี่คนที่สามารถท่องกฎหมายพวกนี้ได้อย่างครบถ้วนชัดเจนล่ะ แม้จะท่องได้ทั้งหมด แต่ทุกคนก็มีความเข้าใจต่อตัวบทกฎหมายแตกต่างกัน ตอนไหนที่สามารถโต้กลับได้ ตอนไหนที่ไม่สามารถโต้กลับได้ สิ่งเหล่านี้ยังคงคลุมเครือเกินไป ถ้าเป็นเหมือนสัญญาณไฟจราจรก็คงดี ไฟแดงก็หยุด ไฟเขียวก็เดินหน้าต่อ ถ้ากฎหมายชัดเจนแบบนี้ได้งั้นพวกเรา ก็คงไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดปัญหาแล้ว นั่นสิ ฉันคิดว่าในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าใครก็อาจก่ออาชญากรรมได้ และการกระทำความผิดเหล่านี้ตัดสินไม่ได้ว่าคนนี้ดีหรือว่าเลว ต่วนหงซานพวกเราทั้งสองไม่มีความแค้นส่วนตัว และเราก็เป็นเจ้าหน้าที่ของระบบเหมือนกัน ตามหลักแล้วผมควรจะเข้าข้างคุณ แต่มีคำพูดหนึ่งที่คุณควรรู้เอาไว้ คือต้องยอมเสียสละตัวเองถึงจะกล้าทำงานด้านกฎหมาย ดูเหมือนว่าคดีนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ และผู้รักษา เป็นคดีที่เป็นแบบอย่างได้ดีมาก แต่สิ่งที่ผมคิดไม่ออกก็คือ ในเมื่อไม่ใช่การฆาตกรรมโดยเจตนาทำไมเพียงแค่แทงครั้งเดียว ถึงสามารถแทงเข้าอกของโจเต๋อหลงได้ ไม่รู้ว่าคุณยังจำได้ไหม เกี่ยวกับคดีหนึ่งเมื่อ5 ปีก่อน คู่กรณี2 คนเหล่าเตียวเหล่ากัว ตอนนั้นเหล่าเตียวแย่งภรรยาเหล่ากัวไป สวมเขาให้เหล่ากัว และยังทำร้ายเหล่ากัวเป็นประจำจู่ๆวันหนึ่งเหล่าเตียวคนนี้ดื่มจนเมา เขาเข้าไปที่บ้านของเหล่ากัวเพื่อด่าทอและก็ทำร้ายร่างกายเหล่ากัวจะหนีก็หนีไม่พ้นจะสู้ก็สู้ไม่ได้ จึงคว้ากรรไกรที่อยู่ใกล้มือแทงเหล่าเตียวตายในครั้งเดียวเหล่ากัวไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าคน แต่ในสภาวะที่หวาดกลัวสุดขีดและคิดแต่จะเอาชีวิตรอด เรายังจะเรียกร้องให้เขาตัดสินอย่างแม่นยำว่าในขณะนั้นเหล่าเตียวได้สูญเสียความสามารถในการทำร้ายไปแล้วหรือยัง ในขณะเดียวกันยังต้องคำนึงถึงขอบเขตในการป้องกันตัวเอง
นี่มันบังคับมากเกินไปแล้ว เป็นไปไม่ได้จริงสักอย่าง ไม่สิต้นหงสาร คุณพูดเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับคดีนี้ของคุณด้วยล่ะ เขากำลังพูดถึงการวิเคราะห์คดีการป้องกันตัวโดยชอบธรรมที่รวบรวมโดยสำนักงานอัยการสูงสุด แต่ยังไงมีดก็อยู่ในมือคุณนะ อีกฝ่ายยังไม่หยุดการกระทำที่เป็นอันตราย และไม่ได้ออกไปจากที่เกิดเหตุ จึงไม่อาจถือว่าการกระทำที่เป็นอันตรายได้หยุดลงแล้ว นี่คุณกำลังแก้ นี่คือ ตัว การวิเคราะห์ของสำนักอัยการ ในคดีป้องกันตัวโดยชอบธรรมหมายเลข 47 ของไหหมิงสถานการณ์ที่ผมเผชิญอยู่ตอนนี้ สามารถพบสิ่งที่คล้ายคลึงกันได้ในคดีที่ผ่านมา และมีคำอธิบายว่าป้องกันตัวโดยชอบธรรมทำไมมาถึงกรณีผม การตัดสินเหล่านี้กลับใช้ไม่ได้เลย 我不可能懂你的伤痛，虽不知道如何安慰，但陪伴或许有用。只愿此刻风和时间能带走你的迷雾，我依然在你左右。像星光守着夜空，曾想靠近，怕太过用力，让你更难平静，不去打扰你的沉默，只紧紧守候。